สียงกระซิบจากข้างห้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนกิจเป็นพนักงานออฟฟิศในบริษัทแห่งหนึ่งในทุกๆวันกิจก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขตอนเช้าเดินทางไปทำงานเลิกงานก็เข้ามาที่ห้องจนอยู่มาวันหนึ่งเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบดังแว่วมาจากข้างๆหูกิจก็พยายามมองหาตามสิ่งที่เขาได้ยินแต่มันก็ไม่เคยเจอและพบสิ่งใดหรือที่ผิดปกติไปและเขาคงคิดว่าน่าจะเป็นจินตนาการที่เขานั้นคิดไปเองและหลังจากวันถัดมาเสียงกระซิบนั้นก็เริ่มดังและใกล้ขึ้นเรื่อยๆมันเข้ามาใกล้เขามากขึ้นจนกิจนั้นรู้สึกประหลาดใจและเป็นกังวลมากวันต่อมากิจก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากข้างนอกหน้าต่างเขาจึงเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะดูแต่ก็ไม่พบใครเขาเริ่มสงสัยว่าเสียงกระซิบนี้เกิดขึ้นมาจากใครกันแน่และในคืนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากข้างเตียงของเขาพยายามมองหาต้นตอของเสียงนั้นแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้กิจรู้สึกกลัวและวิตกกังวลขึ้นเรื่อยๆและเขาเริ่มรู้สึกสงสัยว่าตัวเองนั้นกำลังเสียสติไปหรือเปล่าจนในวันต่อมาเขาก็ไปทำงานตามปกติแต่ในวันนี้เองเขานั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวและไม่สบายใจเลยเขาจึงไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายแพทย์ตรวจพบว่ากิจนั้นมีอาการเครียดและวิตกกังวลนำให้กิจพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ผ่อนคลายความเครียดหลังจากที่นั้นเขาก็กลับมาบ้านและพยายามพักผ่อนอย่างเต็มที่แต่เขาก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้นอยู่ตลอดเวลาจนเขาเกิดต้องทนไม่ไหวเขาจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสียงกระซิบที่เขาได้ยินอยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่กิจกลับจากที่ทำงานจนมาถึงห้องพักกระทั่งเขาหลับตาลงเพื่อที่กำลังจะเข้านอนสักพักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังใกล้มารอบๆตัวเขาในจังหวะนั้นกิจกำลังจะหลับตาลงเขาสะดุ้งด้วยความตกใจและก็หันไปมองรอบๆเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนจ้องเขาอยู่ด้วยตาอาฆาตกิจตกใจอย่างมากพอเขารวบรวมสติได้พยายามเพ่งตามองเข้าไปหญิงสาวก็ไม่ได้หายไปเธอก็ยังยืนจ้องหน้าของเขาอยู่โดยไม่ละสายตาเลยจนกิจแน่ใจแล้วว่านั่นคือวิญญาณเขาจึงถามผู้หญิงคนนั้นว่าคุณเป็นใครหญิงสาวคนนั้นตอบว่าเขาคือคนที่ถูกกิจขับรถชนตายหลังจากที่ได้ยินเขาตกใจจนพูดไม่ออกและสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้นกิจเขาสงสัยมากว่าเขานั้นเคยไปชนคนตายเมื่อไหร่ผีสาวก็พยายามเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กิจฟังเมื่อหลายปีก่อนที่กิจนั้นจะมาทำงานในสมัยที่ตอนเขาเป็นนักศึกษาเวลานั้นกิจเป็นคนชอบเที่ยวสนุกไปกับเพื่อนๆและชอบขับรถซิ่งแข่งกันในยามค่ำคืนบ่อยครั้งที่พวกเขาชวนกันออกไปขับรถซิ่งในย่านชานเมืองและในวันหนึ่ง
เขาได้ขับไปเฉี่ยวชนหญิงสาวคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัว จนหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิต แต่ด้วยความเร็วของรถที่เขาขับตอนนั้น ตัวเขากลับไม่รู้เลยว่า เขานั้นขับไปเฉี่ยวชนหญิงสาวคนหนึ่งจนเสียชีวิต จนวันเวลาผ่านมาหลายปี พี่หญิงสาวคนนั้น ก็ยังวงเวียนไม่ได้เป็นผุดไปเกิดที่ไหน เธอพยายามตามหา คนที่ทำให้เธอเสียชีวิต จนกระทั่งมาพบว่า กิจเป็นคนขับรถในคืนนั้น และชนเธอจนเป็นเสียชีวิต หลังจากที่เขาได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ กิจเขารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก จึงนั่งคุกเข่าขอโทษวิญญาณสาวคนนั้น และจะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับหญิงสาวคนนั้น ผ่านไปชั่วครู่หนึ่ง วิญญาณสาวคนนั้นก็หายตัวไป ต่อหน้าต่อตาของเขา จนในวันถัดมา กิจจึงตัดสินใจ ที่จะออกไปบวชเพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลตามที่เขาสัญญากับผีหญิงสาวคนนั้นเอาไว้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ